ไกลๆคนไม่เป็นไรแม่จ้ายังวะเย็บไปเล่นฝั่งนู้นนะเย็บไปเล่นฝั่งนู้นน่ะเนี่ยเย็บไปฝั่งนู้นปาร์ตี้ชายหาดวันนี้พาน้องวิวมาเที่ยวสวนระยอง